เดินมาว่าจะไปซื้อกับข้าวก็มาเจอก้อนเศษกิ่งไม้ใบหญ้าก้อนนี้ก้อนใหญ่มากเลยค่ะวันนี้เนี่ยที่ตึกเนี่ยลมแรงมากทีนี้เนี่ยก็เลยเจ้ารังนกเนี่ยที่เขานกสร้างเอาไว้เนี่ยก็ปลิวตกมาที่พื้นเห็นแล้วน่าสงสารมากเลยเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างรังออกมาได้เพื่อนๆรู้ไหมคะคำหนึ่งครั้งหนึ่งของเขาอ่ะเขาก็คาบเส้นหนึ่งแล้วเนี่ยมาตั้งกี่เส้น